These tiny raised spots form on your skin where small muscles contract, causing hairs to stand up. The reaction usually happens when you are cold, scared, or very excited. เทคนิคการอ่านให้เข้าใจง่ายเนี่ยเราจะต้องมองภาพรวมให้ออกก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดส่วนเสริมในที่นี้เรามีอยู่2ประโยคเราก็จะต้องรู้ว่าประโยคหลักๆนี่คือตรงไหนอันแรกเนี่ย these tiny raised spots ทำอะไร form ที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนขยายหมดเลยนะแล้วในประโยคที่2ส่วนหลักๆบอกว่า the reaction ทำอะไร usually happens ที่เหลือก็เป็นส่วนขยายค่ะในประโยคแรกที่เราพูดถึง these spots ก็คือจุดหลายๆจุดนะเป็นจุดเล็กๆ tiny แล้วก็มีลักษณะเหมือนมันถูก raised ก็คือเหมือนมันถูกยกขึ้นมีลักษณะนูนขึ้นนะคะมันทำอะไร form ในที่นี้ต้องเป็นคำกริยาก็คือก่อฟอร์มก่อตัวก่อรูปร่างขึ้นพูดง่ายๆก็คือเกิดขึ้นนั่นเองค่ะเกิดขึ้นที่ไหน on your skin อยู่บนผิวของคุณหรือว่าผิวของคนเราเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงไหนของผิวล่ะ where small muscles contract where ขยายบอกว่าที่นั่นที่นี่ในกรณีนี้เราพูดถึงบริเวณอยู่บนผิวที่กล้ามเนื้อเล็กๆหดตัวคำว่าเล็กๆทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่กล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามมัดๆมันจะเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆอาจจะอยู่ใต้ผิวหนังอยู่ตรงนั้นน่ะมาถึงตรงนี้ยังไม่จบนะยังมีปิดท้ายด้วยวลีหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีคอมมาแล้วก็เริ่มต้นด้วยคำที่เป็น verb เติม ing ในที่นี้ก็คือ causing บอกว่า causing hairs to stand up ก้อนนี้ทั้งหมดเลยนะขยายข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหมายที่อยู่ข้างหน้านะในที่นี้ขยายบอกให้รู้ว่าการที่กล้ามเนื้อเล็กๆมันหดตัวเนี่ยนะมัน causing ก่อให้เป็นเหตุให้ hairs ขนหรือว่าผมหลายๆเส้นนะคะสังเกตเติม s ลุกขึ้นยืน ก็คือชี้ตั้งขึ้นโอเคทีนี้มาดูประโยคที่2หลักๆบอกว่า the reaction usually happens พูดถึง the reaction คำว่า the นี่นะมันเป็นการชี้ว่าเนี่ยปฏิกิริยาที่เรารู้กันว่าอันไหนในที่นี้เราพูดมาก่อนหน้านี้แล้วไอ้ที่อยู่ข้างหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะปฏิกิริยาเนี้ยมันทำอะไรล่ะ usually happens มันปกติเกิดขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไร when you are cold scared or very excited เมื่อคุณรู้สึกหนาวกลัวหรือตื่นเต้นมากๆสังเกต or นะคะคำว่าหรือเนี่ยทำให้เรารู้ว่าไม่ต้องรู้สึกทั้งหมดพร้อมกันนะอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคไหมรวมๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยนะคือตุ่มเล็กๆที่เกิดขึ้นบนผิวหนังบริเวณที่กล้ามเนื้อเล็กๆส่วนนั้นน่ะหดตัวแล้วทำให้ขนตรงนั้นน่ะมันชี้ตั้งขึ้นอาการหรือว่าปฏิกิริยานี้มักเกิดเมื่อเรารู้สึกหนาวกลัวหรือตื่นเต้นมากๆรู้ไหมว่าคืออะไรเฉลยนะคะเจ้าอาการหรือปฏิกิริยาที่ว่าภาษาไทยเราเรียกว่าขนลุกถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า goosebumps คำเดียวเขียนติดกันอย่างนี้นะหรือจะเขียนแยกกันก็ได้ค่ะแต่เขียนติดกันนี่เจอบ่อยกว่าอธิบายหน่อยคำว่า goose แปลว่าห่านพี่น้องกับเป็ดกับไก่เราเนี่ยนะแล้วก็ a bump เนี่ยแปลว่าตุ่มหรือว่าอะไรที่มันนูนขึ้นมานะคะพอรวมกันเป็น goosebumps ก็ทำให้เราเห็นภาพเหมือนกับหนังห่านหลังจากที่ถูกถอนขนแล้วอะค่ะที่มันจะเป็นตุ่มๆๆๆขรุขระนะคะแล้วก็สังเกตไหมว่าเขาจะเติม s หมายความว่ามีหลายตุ่มก็แง่ล่ะเวลาเราเกิดอาการขนลุกมีที่ไหนลุกแค่เส้นเดียวไม่ใช่มันก็ทั้งแขนทั้งขาอะไรอย่างนี้เห็นไหมภาษาอังกฤษเนี่ย goosebumps เขาเน้นลักษณะผิวหนังแต่พอเราจะมาพูดในภาษาไทยเราจะมาบอกว่าอุ๊ยฉันมีอาการหนังห่านอย่างนี้คงไม่เวิร์ก
เราก็จะต้องแปลออกมาให้เหมาะสมกับภาษาไทยเรานั่นก็คือขนลุกค่ะซึ่งเราจะเน้นที่อาการขนที่ชี้ตั้งขึ้นมามาดูคำนิยามเต็มๆค่ะ Goosebumps form on your skin where small muscles contract, causing hairs to stand up. The reaction usually happens when you are cold, scared, or very excited. ดูตัวอย่างการใช้ Linda gets goosebumps whenever she thinks about last year's accident. ลินดาขนลุกทุกทีที่นึกถึงอุบัติเหตุที่เกิดเมื่อปีที่แล้วดูอีกตัวอย่างหนึ่ง The scene where Superman swoops in to catch Lois gives me goosebumps every time. คนพูดนี่คงเป็นแฟนซูเปอร์แมนนะคะเขาพูดถึงฉากหนึ่งที่เขาประทับใจที่ซูเปอร์แมนโฉบเข้ามารับลุยส์ไว้เห็นแล้วเขาก็ขนลุกทุกทีอะไรอย่างเนี้ยสังเกตไหมการใช้ถ้าเราจะบอกว่าใครมีอาการขนลุกเราก็ใช้ว่า get goosebumps แต่ถ้าเราจะบอกว่าอะไรทำให้ใครขนลุกเราก็บอกว่าอะไร give ใคร goosebumps รู้แล้วนะคะว่า goosebumps คืออะไรแล้วก็ใช้ให้ถูกด้วยนะ Bye